สังคมโลกวุ่นวายจมอยู่กับกองทุกข์จะหาความสุขที่มั่นคงในโลกที่เปลี่ยนเร็วนี้ได้อย่างไรสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านในโลกยุคปัจจุบันหลายคนรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่ตลอดเวลาข่าวสารเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วเศรษฐกิจสังคมความสัมพันธ์ล้วนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนบางครั้งเราตื่นเช้ามาพร้อมความกังวลนอนหลับไปพร้อมความเหนื่อยใจและอาจเผลอถามตัวเองว่าในโลกที่วุ่นวายแบบนี้เราจะหาความสุขที่มั่นคงได้จริงหรือพระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งและคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนโลกแต่อยู่ที่การเข้าใจโลกและเข้าใจใจของเราเองวันนี้เราจะมาค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันขอเชิญรับฟังธรรมะได้เลยครับโลกวุ่นวายเพราะโลกเป็นของไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าตรัสถึงความจริงข้อสำคัญเรียกว่าไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาข้อแรกอนิจจังทุกอย่างไม่เที่ยงโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความสุขเปลี่ยนความทุกข์เปลี่ยนคนรักเปลี่ยนร่างกายก็เปลี่ยนแต่ปัญหาของมนุษย์คือเราอยากให้สิ่งต่างๆคงที่อยากให้ความสุขอยู่กับเรานานๆอยากให้ปัญหาหายไปตลอดกาลเมื่อโลกไม่เป็นไปตามใจใจก็เกิดความทุกข์เหมือนคนที่พยายามจับน้ำไว้ในมือยิ่งบีบแน่นน้ำยิ่งไหลออกพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราควบคุมโลกแต่สอนให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกเมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปใจจะเริ่มคลายความยึดติดและความทุกข์จะเบาลงเองทุกข์เกิดจากการยึดไม่ใช่จากโลกหลายคนคิดว่าโลกวุ่นวายจึงทำให้เราทุกข์แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้นเหตุของทุกข์คือตัณหาหรือความอยากให้ชีวิตเป็นแบบนี้อยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้นอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือแม้แต่อยากหนีสิ่งที่ไม่ชอบลองสังเกตดูว่าเวลาเราผิดหวังเราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์อย่างเดียวแต่เราทุกข์เพราะใจเราไม่ยอมรับความจริงเช่นเมื่อมีคนพูดไม่ดีใส่คำพูดอาจจบไปแล้วแต่ใจเรายังหยิบมาคิดซ้ำและสร้างทุกข์ขึ้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าพระพุทธเจ้าเปรียบว่าความทุกข์เหมือนลูกศรดอกแรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ความคิดฟุ้งซ่านคือลูกศรดอกที่สองที่เรายิงใส่ตัวเองถ้าเราวางลูกศรดอกที่สองลงได้ชีวิตจะเบาขึ้นมากความสุขที่มั่นคงต้องเริ่มจากภายในโลกยุคนี้เรามักมองหาความสุขจากภายนอกความสำเร็จเงินทองการยอมรับจากสังคมหรือสิ่งบันเทิงต่างๆสิ่งเหล่านี้ให้ความสุขได้แต่เป็นความสุขที่เปลี่ยนแปลงง่ายพระพุทธเจ้าชี้ว่าความสุขที่มั่นคงเกิดจากจิตที่ฝึกดีแล้วเหมือนบ้านที่แข็งแรงแม้ลมพายุจะพัดบ้านก็ยังตั้งอยู่ได้ใจที่มีสติและปัญญาก็จะไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกวิธีสร้างความสุขที่มั่นคงตามหลักพุทธธรรมพระพุทธเจ้าทรงสอนแนวทางไว้ชัดเจนซึ่งสามารถนำมาปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะสติคือความระลึกรู้อยู่กับตัวเวลาที่ใจเราวุ่นวายมักเกิดจากการคิดถึงอดีตหรือกังวลอนาคตลองฝึกง่ายๆกลับมาอยู่กับตัวหรือลมหายใจหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกแม้เพียงวันละไม่กี่นาทีสติจะช่วยให้ใจสงบและทำให้เราเห็นความคิดของตัวเองชัดขึ้นเมื่อเห็นความคิดชัดเราจะไม่ถูกความคิดพาไป 2. ฝึกยอมรับความจริงของชีวิตการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการเห็นโลกตามความเป็นจริงเมื่อเจอปัญหาลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาของโลกหรือไม่ทุกคนต้องเจอความผิดหวังทุกชีวิตต้องเผชิญความสูญเสียทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อใจเข้าใจความจริงนี้เราจะไม่ตกใจเมื่อชีวิตเปลี่ยน 3. ฝึกปล่อยวางอย่างมีปัญญาปล่อยวางไม่ใช่การไม่สนใจอะไรเลยแต่คือการไม่ยึดติดเกินไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ไม่ผูกความสุขของชีวิตไว้กับผลลัพธ์เหมือนชาวนาที่ตั้งใจปลูกข้าวแต่รู้ว่าฝนฟ้าไม่อยู่ในมือของตนเมื่อผลออกมาดีใจก็ไม่หลงดีใจเกินไป
เมื่อผลออกมาไม่ดีใจก็ไม่แตกสลาย นี่คืออิสรภาพทางใจ 4. สร้างความดีเป็นพื้นฐานชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าความสุขที่แท้จริงเกิดจากชีวิตที่มีศีล มีเมตตา และมีปัญญา การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดดี ทำดี คิดดี สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจสงบ และสร้างความสุขที่ลึกและยั่งยืนมากกว่าความสุขจากวัตถุภายนอก โลกอาจจะยังวุ่นวาย แต่ใจเราสามารถสงบได้ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ โลกภายนอกอาจเหมือนทะเลที่มีคลื่น แต่ใจที่ฝึกดีแล้วจะเหมือนเรือที่มั่นคง เมื่อคลื่นมา เรืออาจโยก แต่ไม่ล่ม เราต้องเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ความสุขที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการฟังธรรมเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ ลองเริ่มวันนี้ หยุดนิ่งสัก3 นาที ฟังลมหายใจของตัวเอง สังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน และค่อยๆ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ทำวันละนิด แต่ทำไม่หยุด ทำต่อเนื่อง เหมือนปลูกต้นไม้ ต้นไม้ไม่ได้โตในวันเดียว แต่เมื่อดูแลสม่ำเสมอ วันหนึ่งมันจะให้ร่มเงาแก่เราเอง สรุป โลกอาจเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาอาจยังเกิดขึ้นไม่สิ้นสุด แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดฝึกใจของตนได้ ผู้นั้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่มั่นคงไม่ได้อยู่ที่โลกหยุดเปลี่ยน แต่อยู่ที่ใจเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้เรามีสติในทุกลมหายใจ มีปัญญาในทุกการตัดสินใจ และมีความสงบอยู่ภายใน แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใดก็ตาม ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจฟัง และขอให้ความสุขที่มั่นคงเกิดขึ้นในใจของทุกท่านครับ สาธุ